Yummy? Yes.เรามีแต่ตู้เย็นให้ใช่ไหมห้องปกติห้องที่เป็นบิวติ้งเหมือนกันห้องเป็นตึกก็คล้ายๆกันคล้ายกันที่โปรเจกต์อะไรพวกนี้เหมือนกันถ้าตึกก็ต้องไปไว้ โอ้คลื่นแรงจังวันนี้
ร้อน เปรี้ยวว่าไงบ้างน้ำมันจะแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมะนาว รอเวลาที่จะกลับมา